กลับมาพบกับคิส DIY อีกครั้งค่ะวันนี้มีเมนูจากของใกล้ตัวที่คุ้นเคยมากๆอย่างน้ำอัดลมแล้วก็เยลลี่หมีหรือจารี่แบร์มาฝากค่ะไปดูวิธีทำไอติมเยลลี่หมีกันเลยค่ะเริ่มที่น้ำเยลลี่หมี่นะคะหรือใครที่ชอบเยลลี่ตัวอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะใส่ลงไปในแม่พิมพ์ไอติมค่ะใส่ได้เยอะตามต้องการเลยนะจากนั้นก็เทน้ำอัดลมตามลงไปให้เต็มพิมพ์เลยค่ะทีนี้ก็ปิดฝาแม่พิมพ์ค่ะแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซประมาณ 1-2 ชั่วโมงพอไอติมของเราแข็งตัวดีแล้วนะคะก็เอาออกจากช่องฟรีซได้เลยแล้วก็ดึงออกจากแม่พิมพ์ค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะไอติมเยลลี่หมี่ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะลองทำดูนะคะคลิปหน้า Kids DIY จะมีอะไรมาให้สนุกกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ